พี่น้องตัวนี้เขาก็มายามสอนยามใส่พี่น้องเอ้ยนี่วิถีชีวิตลอยตรงนะพี่น้องเอ้ยนี่ก็คือของป่าเพิ่นใช้ไว้แต่มายามไว้ของลุงเสียงเนาะบัดเพิ่นอยากไรให้เพิ่นไปเอาอยู่เพื่อนเพราะว่ามันไก่กันกับตอนเฮาเพิ่นโมไรมายามมันขึ้นแบบว่าเฮายามเมื่อนะกันเป็นอย่างไรกันเมื่อเอาอยู่เพื่อนมันก็สบายมาเอาอยู่นี่มันยากนี่มาเบิ่งมันมีปลายังแหน่ในสอนในใส่นะอันนี้เนี่ยเอาว่าจะต้อนเฮาแล้วตัวนี้ตัวนี้เขาจะเอาเป็นหัวคลิปดิหลายเติร์ดอะไรฮะอู้ยจนคอเบื่อเลยเลยอ่ะเนี่ยนั่งตะเค็งกระเดือตัวนี้เบื่อเลยงูพี่น้องงูยามตอนลุ่งอันนี้งูนี่พี่มันอยู่พี่ใส่หัวนะพี่อยู่มองกระปูหันหัวมันฮะอยู่มองกระปูอะไรยูทีมอ่ะวายสวัสดีพี่น้องเบอร์สุคนเด้อพี่น้องเด้อมื่อนี้ก็อยู่กับสาวน้ำมื่อนี้มาหน้าพี่น้องเลยเพราะว่าลุงก็ป่าเมื่อบ้านแล้วเมื่อบ้านพอเท้าไม่เท้าแล้วลุงก็นั้นแล้วเมื่อยามพอเท้าแล้วพอสบายไม่เท้าแล้วพอสบายแล้วปลาเมื่อนำเลยก็สิไปยามตอนพี่น้องเลยเพราะว่าลุงมาอยู่เขาก็มาเฝ้าปลาเฝ้างัวซ้ำลุงมาพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ฝนตกแล้วฝนตกปูว่าสิไหลป่าบอแต่ว่าลุงก็ป่าเมื่อมึงสาวเคิงกระสอบทานพี่น้องพ่อแม่ได้กระสอบใหญ่กระสอบทานนะป่ากับมีแต่ปลาเข็งเด้อพี่น้องเด้อบ่มีปลาขอกับปลาดุกบ่มีบ่ทันลงเพราะมันล่มแบบนี้นาจะดมบ่เดี๋ยวจะมาเบิ่งพี่น้องถ้ามีก็แม่นใดนะพี่น้องถ้าบ่มีก็แสดงว่ามันบ่ดงเพราะลุงเพิ่นยามเพิ่นก็เอาเมื่อเด้เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งร้ายแต่เนาะจนงานสิฮักมากองแล้วจนงานสิฮักว่ะป้าเธอดมเลยพี่น้องตายไปพี่ยาวฝนปิวได้นี่ฝนปุ๋ยได้นี่พอมันอยู่มาแล้วเดือน11แล้วมันล่มได้พี่น้องมันล่มแล้วเฮ็ดให้ปลาหันไหลลงตามล่มนะแต่บุหัวสิมีบ่ลูกยามไปแล้วขั้นบุมีกะมันบุมีเด้พี่น้องเพราะว่าฝนมันบ่ตกเด้ห้ามบ่ต้องป่าอ้าวตะมันขึ้นเบิดแหละพวงป้าตะเนี่ยนาตอนอะไรเนี่ยร้ายเนี่ยนาตอนมันจะขึ้นมาล่ะพวงมันขึ้นมาแล้วขุนลิโอ้มันเล่นกูมาแล้วมันขึ้นเบิดมันขึ้นโหลดขึ้นไหลพวงแรงงามกระปูเขาตกเลยขุนแล่นขึ้นเบิดล่ะมันล่มได้พี่น้องขุนเลยเนี่ยแต่มันขึ้นเบิดเจ้าพ่อบรรลุนะบ้ามันสิขึ้นเบิดเนาะนี่ปองลงแม่ปองลงนะแม่สำคัญใบได้พี่น้องเลยแต่มันขึ้นเบิดกันห่าฝุ่นมันแลนขึ้นเบิดล่ะทำมากวนต่อยิบวงลายแห้งนี่นะจุเจนี่นะมาเอาลงก่อนนาดนี่นะป้าให้มันลงก่อนป้าเธอเป็นกำมันจะขึ้นมาจากแล้วมันลงแล้วมันจะขึ้นมาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมันนี่นะเป็นแผ่นอยู่นี่นะปวงนี่นะเป็นแผ่นอยู่นี่นะอันนี้นี่มันกวดลงไปในนี่นะโอ้ตึกกวดลงดุมบุตรีกวดลงให้มันลงไปหัวกวดสิลัดมันไหลอยู่ลายแห้งป้าเถอะลงแล้วแก้วครับแก้วถ่ายดีนี่พี่น้องป้าไปทำมาเอามันก็ขึ้นไว้แล้วเนาะมันขึ้นลงไปแล้วจะมันจังโหลดขึ้นมาหลายเนาะแต่บ่
เออต่อพูนะปุ๊บเต็มอยู่เจ้พูนะ อุ้ยมาได้ใจนะ จัก ไปเยี่ยมกันไหม ป้าตัวพี่น้อง แม่มาเลย ป้าไล่แห้งพี่น้องเอ้ยตัวนี่พี่นาตอนพี่หนึ่งแห้งพวงมันหักบนลงตอนได้เนี่ยมันจะขึ้นเมื่อไหร่โอ้ผิดจะได้ปลาไป ไม่เชื่อวันเด้อ พี่ รักไว้แล้วนี่นี่ได้นี่ ฝุ่นในแจ่ฝุ่นเจ้ามันลงร้ายเถื่อนมันหักขึ้นลงขึ้นเนาะ คือเดี๋ยวมันไม่บอกมึงนะ ป้าเตือนนะพวงสำคัญไว้เห็นได้สันบ่ลง จะโตได้ไหม เจ้าแก่พี่ทั้งพี่นาในเสือกพี่นะพวง หลง อ้าวนี่พี่น้องมางานต่อป้าเคยเดินบ่ลงตัวนั้นพวงปลาซิวกระไรได้เหรอมันอ้วนขึ้นมาบ่ได้เด้ รักครับเจ้าประธาน พวงมันจะขึ้นเบิดได้ด้นะอันนี้ ไปรักไว้ไอ้หมอนั่น นี่ทางลงมัน โอ้ยจะเรากระทอกทิม ต้องวักนี่ เรียนผู้ใหญ่กูเด็กกับโบราณนั่งจากกระดาษ เดี๋ยว นี่พี่น้องเลยค่ะ เจ้าข้างไว้ มันล่มได้บวงป้าพี่น้องเอ้ยมายามตอนเมื่อวันเดย์มันหักเตะกระปูหามันใหญ่ๆอ้ายสิขึ้นได้ แล้วนึง มีแต่โตมันใหญ่ๆเตอพี่น้องเอ้ยกันโบฟาวเนี่ยมันขึ้นวัดนะบวงเลยมันลงแน่แล้วมันอยู่ในนาตอนพี่น้องเอ้ยมันแต่ว่ามันไหลต่ำอันนี้แหละมันอันนั้นได้พี่น้องเอ้ยแต่มันขึ้นเลยมันอ้วนขึ้นมาเบอร์เดย์ทำเอามาค้างไว้ค่ะวะ ไม่เป็นไร เฮ็ดจะได้มันจะสีโลกมันบ่โลกนะครับถ้ามันโลกเมื่อไหร่ก็เอาเลยละพี่มันแหลนขึ้นมาเบอร์เดย์มันแหลนขึ้นมาแล้วกวาดลงเหรอกวาดลงเอาพี่นี่ตะปาเมื่อไรตะปานี่มันหักบัวโลกเด้ลงแน่บัวลงแน่พี่ลูกคางนี่ครับลูกคางนี่เติมพี่น้องเอ้ยสำคัญไว้มันบัวลงเนาะครับเอาขึ้นมาโหลดตัวมันลงแล้วค่ะเติมพี่น้องมันแลนขึ้นมาเบิร์ดค่ะมันบัวลงตอดพี่น้องมันแลนจะขึ้นเมื่อไหร่ค่ะจับเอาอยู่ดีกว่าแน่เลยมันขึ้นมาเลยค่ะมันแลนขึ้นเวลาเติบดิดิ เฮ้ยเนาะ บอกมันลงนะก็เอามันบ่ลงเบิดผีมันเดือโอ้ผีคอยมาหามันล่มผุนโอ้ผุนกูแจ่ผุนนะพวงพวก มันลงมาอีกแล้วเหรอ เติบพี่น้องเลยมวนคักมายามตอดกระปูเขาตายไปใส่เบิดแล้ว เจ้าฮักของเรามันปล่อยไหม ฮักอันนี้นี่3 โตผุนนะฮะ ยังไปใช่ไหม เพิ่มตัวเดียวค่ะเขาก็เลยเบิ่ง นี่ลายเติมได้นี่ เด็ดนี่พี่น้อง52อ่ะอีกขนาดตัวมันใหญ่ๆนะคะอันนี้นะมันอยากจำปวดนะบอกมันโหลดขึ้นไหนเท่าไหร่จับเอา กันน้ำให้คนนี้ จะหากันนะตื่นเต้นน้ำป่าข
คันทำมาฝาวเอามันกับบ่ได้จะกวาดลงหนึ่งขนาดนี้เนาะมันลมเลยค่ะลงเสือได้ประกาศลงทีนี้ตอนนั้นได้หลายเติมใช่ไหมเยอะหมักร้ายเติมแล้วพี่ดอกแต่เนาะเนี่ยใกล้เป็นข้าวหนอนชิปดูมันโบทันโล่งพี่เลยยูพี่ก็มียูพี่มันได้แจ่พี่เดี๋ยวที่เราลุงเรามีวิธีส่งแหลกตรงไหนมันก็ไหลลงเวลาเนาะถ้าว่าวันแหลกคือมันยังมันแหลกนี่จะเป็นหนาตอนเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าหน้าเฮานี่มันจะเป็นห้องน้ำเด้อพี่น้องเป็นห้องน้ำเนี่ยมันก็ได้ลัดเอาได้นะเพราะว่าตอนย่ามแรงลุงโอ้กวางซ้ำจะค้างใบน่ะซ้ำจะค้างใบนะพูนอยู่ในแจ่พูนนะพ่อเกาหลีเป็นเห็นยังจับเอาบ่อะไรมันจะขึ้นเมื่อไหร่นะพี่ตัวมันใหญ่ๆนึงนะพี่จะจับเอาตินี่จับเอาวะลาดจับเอาพูนเอาไว้ค่ะได้อยู่แน่จับเอาเดี๋ยวเขามันอยู่ในนี้นี่แกปลาเคยคือสิเก่งใส่จับมันปลาเข่งบ้านมันบ่ล่องตอดมันอยู่แต่ในนาได้กินโตไปเบอร์เลยจับปลาทองมือได้เนี่ยพุ่นเด้ตัวลงก็ลงอยู่นะไหลบ่มะลินป่าได้เนี่ยมะลินป่าพี่น้องเอ้ยบ่ปล่อยให้มันลงตอดจะดีหรือว่ามันลงมาอยู่ในนาแต่ตอนบ่ไหลลงในแยงเฮาหนะพี่น้องเด้เด้ลงเลยลงหลายโตอยู่เกิดจับเอานี่ก็โคตรตาอันเล่พวงหลายแถกวดลงเลยเบิ้งก็สิซอยจะรัดข้างนั้นก็สิรัดข้างนี้ปลาได้เหนียวไหลนี่เลยไปลงนี่พี่น้องเอ้ยมันอยู่ในนี่แหละมันโบลงมันสิเต้นขึ้นเมื่อไหร่พี่โตตัวอยู่ในแจนี่มักไรนี่ขอปองมันล่องทำมันอยู่ในหลืบพนะมาลินป่าได้เฮาหนิบวงเลยลงอยู่ได้ลงอยู่ดอกตัวลงก็ลงได้นี่มันบ่เต็มตีตรงว่ามันจะเต็มขามนะยำจับป่าบ้านเนี่ยเฮ้ยมันอยู่ในแจกตัวบวงตัวดีโตมากจะไหนวะตัวนี้เลยจ้ะเบื้องก็จับเอาเรือตัวโอ้ยไปแล้วโมได้จักโตนะฮะนี่พี่น้องเอ้ยมวนขนาดเลยขั้นฝนตกในแห้งขาดนี่มายามเธอทำอิฐได้พี่น้องเอ้ยแต่มักล้าเติมโอเคพี่น้องเดี๋ยวท่านจะสิ
ให้เบิ่งอีกสียามเทือที่สามพี่น้องเอ้ยเทือที่สามนี่เทือที่สามเถื่อเพราะให้ยืนเฝ้าเอาได้พี่น้องเอ้ยให้ยืนเฝ้าให้ไล่แล้วปองให้ไม่ลงตอดนะมันอยู่นาตอดนะมันบุโลกแล้วปองจับเอาเพราะมันซ้ำก็เข้าค้างไหวเด่นแทนเดี๋ยวไล่เติมเลยติปลาซิวน้ำมานี่พี่น้องเลยนี่น้ำมาอยู่แต่ในแจ่นี่ไล่ป่าขนาดนะพวงไหนมันไล่ลงเนาะเป็นไรเจ๋งนะโหดวะ ที่เราใช้จากลงมาแล้ว เกิดปีน อุ้ยว่าเรื่องปิงลูกไม่ให้มาปิงโตซ้ำขวายพวนนี่นี่พี่น้องน่าสิถอกลูกถอกลูกได้ง่ายได้อยู่ตลอดนะเนาะนี่ทุกคนก็รอบนี้ แล้วเดี๋ยวจังสิมายามไม่พี่น้องเอ้ยเมื่อพักพรก่อนกวนมันร้ายผุนให้มันลงผุนให้มันลงเองบานนี่ ป้าไปยางก็ไปเจ้า ไปดิเจ้าพี่น้องเอ้ยยามงวดทำอีทพี่น้องเอ้ยหลายๆบางเสาร์นี่ลูกเอาเมื่อสอบหนึ่งพี่น้องเอ้ยสอบทานหนึ่งนี่ขั้นห้าเที่ยวมันยามมากระสิได้ย้องนะปวงฮะมาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินก๋วยปลาอยู่หน้าตาโอรินี่ขั้นพายากยามนี่ได้ขั้นเบิดยามแต่ก็บ่ได้กินดอกนี่ยังตัวหนึ่งเพิ่นบอกเอากระยามันปลาให้มันลงเองบานนี่ร้ายอยู่พี่น้องเอ้ยในนาตอนแต่มันท่านลงแบบว่ามันอาศัยลอยลงน้ำมันล่มซื่อได้ปกติมันจังโลกไงมันบ่ล่มมันบ่โลกไงนี่มันล่มแล้วมันโลกก็โอเคพี่น้องพี่น้องเอ้ยมายามป้าก็ถือว่ามวนได้พี่น้องเลยกะเดี๋ยวบาทนะสิมายามอีกสิเมื่อก่อนเพราะว่ากวนป่าพี่น้องเลยจะได้กะมากินป่าเด้อขันยาพี่น้องอยู่หน้าพี่แหละฝากก็เลยก็เซ็ตก็ติดตามไปซะหนำในเด้อพี่น้องโอเคพบกัน